24กรกฎาคมนี้โลนี้หลุดไหม ถ้าโลนี้ไม่หลุดเนี่ยสัญญาณสัญญาณการจบขาลงเริ่มมานะครับผมแล้วก็จริงๆแค่นั้นนะครับจะเริ่มเล่นฝั่งรองก็ได้หรือว่าถ้าใครอยากรอสัญญาณซื้อแรกจริงๆแล้วเริ่มมาแล้วตั้งแต่ที่เขาเบรกดาวเทรนนี้ เริ่มทำสัญญาณของการเป็นปลายขาลงและค่ะเข้าขึ้นแล้วเพียงแต่ว่าไอ้ปลายขาลงต้นขาขึ้นเนี่ยช่วงนี้มันจะแบบคลุกคลิกหน่อยก็แล้วก็ต้องจับจังหวะการลงทุนกันให้ดีเพราะมี stop loss แพทเทิร์นแรกคือ channel break channel ปกติต้อง double channel ขึ้นมาแต่พอ double channel ปุ๊บมัน break แพทเทิร์นนี้ด้วยการ break channel นี้มันจะไป trigger อีกแพทเทิร์นหนึ่งคือ double bottom ทำให้มันเปิด upside ไปที่ทองคำในสเต็ปต่อไปหลังจากที่ถ้าผ่านปลายขาลงแล้วผ่านบอททอมแล้วนะคะจะพลิกกลับเป็นขาขึ้นเลยไหมคะ Thailand Gold Summit 2026 งานสัมมนาทองคำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเปิดให้รับชมรีรันแล้วค่ะคนส่วนใหญ่เนี่ยเทรดทอง 95% เฮ้ยที่ขาดทุนเพราะอะไรช่วงเวลาวิกฤตเนี่ยคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการที่คุณจะแปลงเงินสดไปเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าลดลงสามารถรับชมย้อนหลังได้ครบทุก Main Stage Session ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง SIP Event ค่ะขออนุญาตเริ่มที่ทองคำก่อนเลยค่ะพี่ป้อคะวันนี้เป็นนิวไฮในรอบ2สัปดาห์เลยนะคะราคาขึ้นมาประมาณ40เหรียญแล้วสปอตตอนนี้4127นะคะบวกมาประมาณ 1.25% นะคะพี่ป้อวิเคราะห์เทรนด์ราคาทองคำฟื้นขึ้นมาล่าสุดนี้ถือว่าฟื้นได้แข็งแรงหรือยังผ่านบอททอมแล้วหรือยังคะค่อนข้างชอบมากทีเดียวท่านผู้ชมครับสำหรับทองคำนะครับต้องพูดว่าตลาดวันนี้ประหลาดพอสมควรทีเดียวผมหมายความว่าดอลลาร์ขึ้นน้ำมันขึ้นอ่าค่ะบอนด์ยิลด์ก็ขึ้นทองก็ขึ้นด้วยเข้าไปอีกนะครับผมก็เอ่อสภาพแบบนี้ไม่ควรจะอยู่ได้นานเพราะว่ามันขึ้นหมดทุกอันเลยนะครับผมก็ต้องค่ะติดตามว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าก็ตามครับเอาเทคนิคเป็นหลักเนาะอย่างที่เราบอกว่า 24กรกฎาคมเป็นวันที่ทางฝั่งรายย่อยของจีนนี่จะต้องถูกบังคับปิดสถานะตค่ะอนนี้สำหรับคนที่ทองซื้อขาย คำก็ยัง Paper Gold กับแบงก์ถูกไหมคะค่ะใช่ Paper Go กับแบงก์ในฝั่งตลาดเซี่ยงไฮ้นะครับผมค่ะก็ขอยึดโลนี้ครับขออยู่ดียังมองเหมือนเดิมว่ามันเป็นปัจจัยทางฝั่งค่อนข้างจะเป็นฝั่งลบเพราะว่าเชื่อว่ารายย่อยฝั่งรายย่อยจีนเนี่ยเล่นลองเป็นหลักพอถูกบังคับให้ปิดมันจะเป็นการปิดลองคือการเปิดฝั่งช็อตนะครับผมดังนั้นนะครับจุดหมายหมุดหมายแรก24กรกฎาคมโลนี้หลุดไหม ถ้าโลนี้ผมหมายถึง3,960เอาโลสุดๆเลยแล้วกัน3,940 24กรกฎาคมนี้โลนี้หลุดไหม ถ้าโลนี้ไม่หลุดเนี่ยสัญญาณสัญญาณการจบขาลงเริ่มมานะครับผมแล้วก็จริงๆแค่นั้นนะครับจะเริ่มเล่นฝั่งรองก็ได้หรือว่าถ้าใครอยากรอสัญญาณซื้อแรกจริงๆแล้วเริ่มมาแล้วตั้งแต่ที่เขาเบรกดาวเทรนนี้แต่ว่าไม่เป็นไรมัน24กรกฎาคมมันอีก2วันเองนะครับผมจับตาที่ไฮนี้4,200ถ้าไม่หลุดโลแล้วผ่านไฮนี้ไปได้สัญญาณอันหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคือการเกิด Double Bottom ครับเป็นสัญญาณซื้อเห็นว่าสัญญาณฝั่งซื้อเริ่มมาสัญญาณฝั่งลงนี่เริ่มcompete แล้วก็ประกอบกับถ้านับเวฟขาลงเนี่ยก็เหมือนจะเป็นเวฟ 5C ก็เหมือนน่าจะผ่านไปแล้วในช่วงวันศุกร์ที่17วันศุกร์ที่17นะครับเพียงแต่ว่าปกติ 5C เนี่ยมักจะหลุด 3C แต่ครั้งนี้เหมือนไม่หลุดดังนั้นเลยถ้าใครแบบอยากจะรอให้แน่ๆรอดูยกผ่านไฮที่ 4,200 เพื่อทำสัญญาณซื้อเป็น Double Bottom ก็ได้สรุปคือทองคำเนี่ยครับเริ่มทำสัญญาณของการเป็นปลายขาลงและค่ะเข้าสู่ค่ะขึ้นแล้วเพียงแต่ว่าไอ้ปลายขาลงต้นขาขึ้นเนี่ยช่วงนี้มันจะแบบคลุกคลิกหน่อยก็แล้วก็ต้องจับจังหวะการลงทุนกันให้ดีเพราะมี Stop Loss แหมแต่ว่าเราหยุดยาวด้วยนะครับผมค่ะมีประกาค่ะศซูเปอร์มาร์จินแล้วนะครับผมเอ่อท่านผู้ชมที่เล่นทองคำไทยอยู่ระวังซูเปอร์มาร์จินครั้งนี้เก็บเกือบ2เท่าเลยเอาเรื่องเทรนอีกเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องซูเปอร์มาร์จินระวังต้องหาเงินมาเตรียมไว้พอสมควรระวังถูกบังคับปิดเพราะว่า
เจอเรียกเก็บ margin เพิ่มนะครับผมก็เป็นอันที่เราต้องติดตามครับ ค่ะ แล้วถ้าถือว่าเป็นปลายขาลงจะผ่านพ้นไปจะเป็นขาขึ้นหรือว่าจะไซด์เวย์สะสมกำลังก่อนคะพี่ป้อคือถ้ามองดูทองคำในสเต็ปต่อไปหลังจากที่ถ้าผ่านปลายขาลงแล้วผ่านบอททอมแล้วนะคะ จะพลิกกลับเป็นขาขึ้นเลยไหมคะ โอเคอันนี้เป็นคำถามที่ดีครับ ตอบตรงๆแต่ว่าไม่รู้ แต่ว่าถ้าตอบแบบเพิ่มความเป็นไปได้เข้าไป คิดว่าเป็นขาขึ้นครับคิดว่าเป็นขาขึ้นครับ เพราะว่าอะไร1คือแบงก์ชาติจีนเก็บทองคำมากกว่าค่าเฉลี่ย2คืออย่างที่บอกครับการที่แบงก์การที่ตลาดเซี่ยงไฮ้บังคับให้รายย่อยปิดตลาด รวมถึงตลาดฝั่งชิคาโกเปลี่ยนกฎการเทรดเป็น24ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยผมเชื่อว่า2ตลาดเนี่ยเขาคาดว่า น่าจะมีช่วงจังหวะกระโดดของทองคำน่าจะมีช่วงจังหวะกระโดดของทองคำบวกกับทิศทางของแบงก์ชาติจีนคิดว่าอาจจะเห็นการกระโดดฝั่งบวกพอเป็นกระโดดฝั่งบวกที่ปลายขาลงดังนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วจบขาลงไม่จำเป็นต้องขึ้นนะครับ ค่ะ จบขาลงเป็น ค่ะ sideways ก็ได้ จบขาลงเป็นขึ้นก็ได้ แต่ว่าพอเป็นแบบนี้ปุ๊บขอเอียงไปทางว่าจบขาลงแล้วจะเข้าสู่ขาขึ้นครับผมคิดว่าครับ ค่ะ ส่วนฝั่งของแบงก์ชาติจีนจากข้อมูลตัวเลขก็ค่อยๆทยอยซื้อมาตลอดนะคะพี่ป้อแต่ว่าคือตลอดเส้นทางที่ทางแบงก์ชาติซื้อเนี่ยมันก็ยังเห็นทองลงได้ทองลงแรงอยู่นะคะ จังหวะช็อตรู4,000มันก็มีนะคะ มันเป็นตัวการันตีหรือทำให้ตลาดมั่นใจขนาดไหนคะว่าอนาคตเนี่ยราคาจะเป็นขาขึ้น เรื่องนี้จะช่วยดันให้ทองขึ้นได้จริง แบงก์ชาติจีนอยู่ฝั่งซื้อครับตัวไอ้คนที่อยู่ฝั่งขายเนี่ยคือ SPDR ครับผม SPDR เนี่ยเขาขายอยู่แล้วก็ SPDR ที่ก็ใหญ่โตมโหฬารมากทีเดียว ก็เป็นตัวที่กดขาลงมา ซึ่งก็ไม่ได้แปลกครับไอ้ที่เห็นทำโลมาทั้งหมดเนี่ยคนที่อยู่ฝั่งลงก็คือ SPDR นะครับผม แต่ว่ามันก็ต้องติดตามดูว่าเราไม่ได้อยากจะให้เบ็ดที่ช่วงต้นๆแต่ว่าพอเราเริ่มนับเวฟว่ามันครบเนี่ยเราคิดว่ามันเริ่ม ค่ะ มีความเสี่ยงที่จะเข้าเป็นขาลอง แต่ว่าแน่นอนครับมันเป็นความเสี่ยงเนาะ ก็ต้องเลือกดูว่าถ้าจะรอมันขึ้นไปเพื่อความแน่นอนแก็บก็จะเริ่มแคบลงนะครับผมหรือว่าถ้ามันลงมาข้างล่างเนี่ยมันก็จะแบบเปิดแก็บมากขึ้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นการเบ็ดอยู่ต้องใช้การบริหารต้องใช้การ stop loss แต่ว่าเราเริ่มเห็นว่าช่วงจริงๆเราอยู่กับขาลงมานานนะครับครั้งที่แล้วเราก็ผมขอดูซิครั้งที่แล้วเราโอเคเราอยู่กับฝั่งช็อตมานานนะครับแต่ว่าเนี่ยจะ ค่ะ เริ่มเป็นครั้งแรกๆในรอบหลายเดือนที่ว่าเราจะเริ่มเปลี่ยนจากขาช็อตมาสู่ฝั่งขาลองคุณกีตาร์ครับ ค่ะ ส่วนอัพไซด์ในฝั่งที่จะเป็นขาขึ้นนะคะ จะไปได้ไกลแค่ไหนคะพี่ป้อคะ โอเคต้านแรกครับคือไฮนี้ครับ แต่ว่าเท่าที่คิดน่าจะข้ามนะครับผมเพียงแต่ว่าพอข้ามปุ๊บมันจะ combine ครับจริงๆตอนแรกเนี่ยแพตเทิร์นแรกคือ channel break channel ปกติต้อง double channel ขึ้นมา แต่พอ double channel ปุ๊บมัน break แพตเทิร์นนี้ด้วย การ break channel นี้มันจะไป trigger อีกแพตเทิร์นหนึ่งคือ double bottom ทำให้มันเปิด upside ไปที่ 4,360 กับ 4,460คุณกีตาร์ครับ โอเคค่ะ อันนี้เป็นสเต็ปที่เราจะได้เห็นในระยะถัดไปนะคะ ดังนั้นถ้ากลับมาที่กลยุทธ์ในการลงทุนนะคะพี่ป้อบอกแล้วนะคะว่า หลังจากที่เราอยู่ฝั่งช็อตมานานนะคะ ตอนนี้จะกลับมาเป็นฝั่งลองแล้วนะคะ แต่จุดที่จะเปิด position อยู่ตรงไหน จุดที่จะทำกำไรอยู่ตรงไหน และ stop loss อยู่ตรงไหนคะ โอเคนะครับผม แต่ว่าขออีกทีเราจะเป็นซีรีส์เนอะซีรีส์แรกนะครับ24กรกฎาคมนี้อย่าหลุดโลเพราะถ้าซีรีส์นี้เกิดขึ้นเป้าหมายแรกที่เรามองคือ 4,200 ซึ่งเราคิดว่าน่าจะข้ามถ้าข้ามปุ๊บทิกเกอร์สัญญาณ Double Bottom เป้าหมายของเราจะกลายเป็น 4,360 แล้วก็ 4,460 นะครับผมแต่ถ้า ค่ะ เป็นน่าจะว่าเราเจอกันทุก2วีคเนาะก็มอง ค่ะ เป็นแบบนี้ก่อนนะครับสำหรับทองนะครับ ก็หลัง24เดือน7มองลองเมื่อย่อนะครับผมแนวรับที่แต่แนวรับเนี่ยบอกตรงๆว่ามันยังไม่แน่ผมยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่เพราะว่ามันจะเหลืออีก2วันมันเหลืออีก2วันแต่ว่าขอให้เป็นตัวเลขนี้ไปก่อนคือ 4,060 แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เจอกันแล้วผ่านไปแล้วมันไม่ถึงเนี่ยเพิ่งรู้ว่าผมอยู่ฝั่งรองแล้วนะแต่ว่าถ้าตอนนี้ขอมองแนวรับแรกที่ 4,060 ถ้าหลุด3,940 แสดงว่าผมมองผิดแผนการลองเราคัดไป นะครับผมถ้าเปิดลองเป้าคือ 4,250 กับ 4,350 ก่อนในสำหรับ2วีคนี้ครับคุณกีตาร์ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะคะ เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ 1 ล้าน subscribers เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจธุรกิจและการลงทุนให้กว้างขึ้น ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก Trader KP และทีม Business Tomorrow ค่ะ ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ